วัสดีครับผมพีท5566นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูเมื่อไปเที่ยวทะเลสิ่งที่คิด vs ความเป็นจริงนะครับไปดูกันเลยครับทีวีทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เมื่อไปเที่ยวทะเล 매일 아침이 밝았을 때 어제 너의 꿈에 맘이 떨려 ความเป็นจริง จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สิ่งใดที่คิด เฮ้ยโคตรแจ่มเลยว่ะ เราจะเซ็กซี่ยามเธอสายเอว ความเป็นจริง เจมส์นั่นคนหรือช้างวะ